วัสดีค่ะทุกคนนี่สองสาวจะพาทุกคนไปสังเกตการเมื่อกี้ขับรถผ่านแล้วมองไปเห็นเขาเก็บหอยนะคะทุกคนเหมือนเขาเก็บหอย ไปดูกันบรรยากาศดีวันนี้มีผู้ช่วยเดินตามเพราะวันนั้นรถอะไรอ่ะเขาขายของในนั้นเหรอรถบ้านอันนี้เวทีอะไรลูกเกตบอร์ดเนี่ยอ๋อไม่ได้มานานนะคะทุกคนฝั่งนี้เขาปรับปรุงใหม่เนาะอุ้ยเข้าห้องน้ำก่อนนะมีห้องน้ำด้วยไปมีคนปวดชิ่งช่องต้องรอเนี่ยเขาได้ไม่ได้รถเข็นมันไม่ไปเขาล้อไปไม่ได้เจอหรอกหนูปวดมากไหมไม่ถ้าเป็นแม่นี่โอ้โหโอ้ยเขาเดินไปถึงนู่นไปดูนั่นสิโอ้เขาไปเก็บหอยหรือเปล่าทุกคนเขาลงไปทางไหนอยากลงไปดู มีคนแอบยิ้มใส่กล้องอยากลงไปดูจังปะพี่แพทใช่ได้แหละแม่ว่าได้นะทุกคนด้วยความอยากเห็นและอยากรู้นะคะไมค์ก็ลืมติดมาไม่รู้จะเสียงดังเสียงลมเข้าหรือเปล่าเนาะโอ้ทำยังไงจะลงไปได้อะเราไม่ลงไปก็ได้เดี๋ยวอยู่ตรงนี้โอ้ยน้องคนนั้นเขาไม่ใส่เสื้อด้วยทุกคนจ้าคนเยอะทุกคนเดี๋ยวทิพย์จะหันกล้องนะคะหันกล้องก่อนเนาะ
ปิด4 ทุ่ม